เราต้องการสร้าง Data Table จากตารางข้อมูลตารางนี้นะครับซึ่งมันมีหัวตาราง2ชั้นก็คือบรรทัดแรกเป็นปีและก็บรรทัดที่2เป็นประเภทการขาย Domestic กับ Export อยู่ตรงนี้แล้วก็มันยังมี Subtotal ของ Fruit Subtotal ของ Vegetable แล้วก็ Grand Total อยู่ด้วยสิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราต้องการเปลี่ยนให้กลายเป็น4คอลัมน์ก็คือมีคอลัมน์ Year Cell Type Product แล้วก็ Value เราโหลดข้อมูลเข้ามาใน Power Query แล้วนะครับอันดับแรกเราจะพิจารณาลบบรรทัดที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนพื้นที่ของเราที่เป็นข้อมูลที่ต้องการคือพื้นที่นี้นะครับบรรทัดที่3ลงไปส่วนบรรทัดที่1กับ2มันเป็นหัวตารางเราจะไม่เอาเราสามารถลบบรรทัดที่1กับ2ได้นะครับโดยดูที่คอลัมน์2ตัวนี้มันจะมีค่า null อยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเรา remove null ออกที่คอลัมน์2แสดงว่าเราจะได้ข้อมูลส่วนข้างล่างตรงนี้อยู่ผมไปที่คอลัมน์2นะครับแล้วก็ผมติ๊ก null ออกกดโอเคหัวตาราง2บรรทัดแรกหายไปแล้วนะครับถัดมานะครับที่คอลัมน์1ตอนนี้มันมี total ของ fruit total ของ vegetable แล้วก็ grand total เราจะเอา3ตัวนี้ออกไปด้วยนะครับ ไปที่คอลัมน์1นะฮะแล้วก็ติ๊กมันออกไปเอา Fruit ออกเอา Grand Total ออกแล้วก็เอา Vegetable ออกกดโอเคข้อมูลออกไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูด้านขวามือกันนิดหนึ่งนะครับที่ด้านขวามือตัวนี้มีคอลัมน์ Total Export แล้วก็ Total Domestic เราสามารถลบออกไปได้โดยที่คลิกที่คอลัมน์แรกนะครับกด Ctrl ค้างไว้คลิกที่คอลัมน์ถัดมาคลิกขวาแล้วก็ Remove Column แต่ว่าผมไม่อยากทำแบบนี้นะครับเพราะว่าการทำแบบนี้มันจะอ้างอิงที่คอลัมน์เบอร์14กับ15ผมจะอ้างอิงชื่อคอลัมน์เท่าที่จำเป็นนะครับผมลบสเต็ปนี้ออกไปก่อนอ่าเราเก็บ2คอลัมน์นี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้โจทย์ถัดมาก็คือชื่อปีตอนนี้มันอยู่ที่บน Export เนี่ย2020อยู่บน Export แล้วก็2021มันอยู่บน Export เหมือนกันที่ Domestic มันไม่มีปีนะครับดังนั้นเราจะต้องใส่ปีให้มันก็คือ2020ก็ต้องมาตรงนี้ด้วยนะฮะ2021ก็เหมือนกันนะครับก็ต้องมาที่คอลัมน์นี้ด้วยเช่นกัน คำสั่งใน Power Query นะครับมันมี Fill Up กับ Fill Down แต่มันไม่มี Left Right ดังนั้นเราจะต้อง Transpose ตารางนี้ออกมาก่อนเสร็จแล้วจึงสั่ง Fill Down ได้นะครับผมไปที่ Transform แล้วก็กด Transpose ตรงนี้ตอนนี้นะครับปีมันมาอยู่ที่คอลัมน์1แล้วแล้วก็ชุดข้อมูลมันก็คือ Export Domestic อันนี้1เซต เซตถัดมาก็คือตรงนี้เป็นปี2021แล้วก็ปี2022ดังนั้นเราสามารถสั่ง Fill Down ได้ปีมันก็จะลงมาข้างล่างแบบนี้ผมไปที่คอลัมน์1นะครับแล้วก็สั่ง Fill Down ตอนนี้เราได้ปีคู่ไว้แล้วนะครับแบบนี้ต่อมานะครับ Total ที่เราจะลบเมื่อสักครู่นี้มันมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่า ดังนั้นเราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยว่าไม่เอา Total Domestic และ Export แบบนี้นะครับมันก็จะไม่อ้างอิงชื่อคอลัมน์แล้วต่อมานะครับข้อมูลเราโอเคแล้วตอนนี้เราจัดการ2คอลัมน์นี้ต่อนะครับผมจะ merge 2คอลัมน์นี้เข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ไปที่ merge column
ผมเชื่อมด้วยเครื่องหมายนี้นะครับอ่ากดโอเคตอนนี้เราได้คอลัมน์นี้มาแล้วเป็นปีแล้วก็เป็นประเภทการขายนะครับส่วนประเภท Product ก็จะอยู่บรรทัดแรกแบบนี้เราก็สั่งตัวนี้ได้เลยนะครับ use first row as header โปรโมท header ขึ้นไปจากนั้นเราอยากได้ข้อมูลส่วนนี้นะครับให้กลายเป็นคอลัมน์แรกก็คือ product คอลัมน์ที่สองก็คือจำนวนดังนั้นคำสั่งที่ใช้ก็คือ unpivot column ผมเลือกที่คอลัมน์แรกนะครับ unpivot แล้วผมเลือก unpivot other column คอลัมน์ attribute ตรงนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็น product แล้วก็คอลัมน์แรกนะครับปีกับประเภทการขายเราจะสปลิตคอลัมน์ออกมาโดยที่สปลิตโดยใช้เครื่องหมายนี้นะครับแล้วก็กดโอเคแล้วเราก็ไปแก้ชื่อคอลัมน์ได้ชื่อคอลัมน์ product 1ผมแก้เป็น year ส่วนอีกคอลัมน์หนึ่ง product 2ผมแก้เป็น cell type ตอนนี้เสร็จแล้วครับได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้วมี4คอลัมน์ก็คือ year cell type product แล้วก็ value ผมไปที่ home แล้วก็กด close and load ตารางสีเขียวตารางนี้นะครับมันโหลดออกมาจาก Power Query ทีนี้เราก็จะสามารถใช้ประโยชน์ต่อได้อย่างเช่นเราสามารถเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลหรือทำรีพอร์ตอะไรต่างๆได้ยกตัวอย่างนะครับผมจะ insert pivot table จากตารางนี้นะฮะแล้วก็ผมเลือกพื้นที่ที่จะสร้าง pivot table เป็นตรง F1 กดโอเคผมจะเอา เซลล์ไทป์เป็นคอลัมน์นะครับแล้วก็ดู value แล้วก็ผมดูเป็นรายปีเราก็จะได้สรุปข้อมูลว่าแต่ละปีมีการขาย domestic หรือ export จำนวนเท่าไหร่